ครับวันนี้จะมาแนะนำปัญหาเกี่ยวกับการใช้โพที่แบบพับได้นะครับอันนี้กิบบอน310ตัวอลูมิเนียมก็ปัญหาหลังจากที่เราใช้ไหมครับแล้วเราปักใช้ไปเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วตรงข้อต่อเนี่ยจะแน่นมากพอเราปลดการคลายข้อต่อเนี่ยมันจะแน่นยิ่งใหม่ๆนะแน่นมากมันจะแน่นมันก่อนถอดไม่ออกเลยต้องเอาถุงมือเหนียวต้องถุงมือยางครับต้องจับสองข้างดึงถึงจะออกก็ดูเนื้อมันจะเหมือนลื่นๆนะแต่จริงๆอ่ะขนาดของ2อันเนี่ยมาต่อกันเนี่ยมันแน่นกดแน่นแน่นมากใช่บางทีเคยช่วยแล้วนั้นแน่นเนี่ยใส่ก็ยังแน่นเลยรู้ว่าแน่นแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาโดยที่มันตัวเนื้อเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมนะครับตรงข้อต่อก็ดูแล้วเพราะว่ามันฟิตเกินก็เลยใช้วิธีเอากระดาษทรายมาขัดเบอร์ที่จะขัดให้มันเล็กลงก็อันแรกที่หาเอามาก็คือเบอร์100ขนาดเบอร์100นะครับเป็นกระดาษทรายขัดเหล็กเบอร์100แล้วก็เอาเก็บงานละเอียดก็จะเป็นเบอร์อันนี้600นะครับ600ก็เรียบแล้วค่อนข้างเรียบแล้วก็โอเคแล้วก็ฉีกเป็นพับนะครับถ้าคนไม่เคยใช้ก็พับแล้วก็ฉีกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆก็พอนั่นแล้วก็มันจะอยู่อย่างนี้แล้วก็พับมาชิ้นเล็กๆพลิกเป็น2หน้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับเวลาเราจับขัดมันจะง่ายจับม้วนแล้วก็ใส่อย่างเงี้ยแล้วขัดเลยต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมีเชือกใช่ไหมถ้าเราไปขัดถูกกับเชือกเนี่ยมีโอกาสที่เชือกมันจะขาดง่ายหรือว่าเป็นรอยอย่างเงี้ยครับไม่ดีเราก็จับให้แน่นล็อกอย่างนี้ดีๆก็ขัดเลยขัดไปเรื่อยๆขนาดถ้ากระดาษทรายที่เลือกมาเนี่ยเบอร์100เนี่ยมันจะขัดออกค่อนข้างเร็วตอนแรกลองละเอียดกว่านี้กะว่าไม่ต้องมาขัดละเอียดซ้ำแต่ว่ามันช้าก็เลยเอากระดาษทรายเบอร์100เร็วหน่อยนี่ขัดไปอันนู้นเสร็จไปแล้วครับเลยนึกได้ว่าน่าจะมีปัญหากันเยอะก็เลยทำให้คนอื่นดูด้วยจะได้แก้ปัญหาตรงนี้เวลาวิ่งจริงเนี่ยได้ถอดเก็บโพได้ง่ายๆหรือไม่ก็เสร็จงานแล้วเนี่ยถอดไม่ออกก็มีปัญหาเยอะคิดว่าคนอื่นก็น่าจะมีปัญหาแต่ว่าไม่ค่อยมีเห็นใครบ่นแล้วก็ไม่เห็นวิธีแก้เลยว่าเราก็มีปัญหาเราก็มีวิธีแก้โอเคครับพอขัดได้ระดับนึงก็เอาทิชชู่มาเช็ดหน่อยมันจะเป็นเศษพวกกระดาษทรายกับเศษอลูมิเนียมที่มันติดแล้วเราก็เช็คดูว่ามันหลวมหรือยังเนี่ยหลวมขึ้นเยอะแล้วครับเนี่ยหลวมขึ้นเยอะแล้วแต่ว่าถ้าอยากให้หลวมกว่านี้ง่ายกว่านี้ก็ขัดเพิ่มอย่างเดี๋ยวมันจะหลวมเกินไม่เป็นไรเพราะว่ามันล็อกอยู่กับเชือกอยู่แล้วเวลานั้นก็คือเราดึงเชือกตึงใช่ไหมมันไม่ถอยออกจะให้หลวมปึ๊ดเลยก็ได้แล้วแต่ว่าถ้าคิดว่าแค่นี้พอก็โอเคที่เหลือก็ตอนนี้ก็เอาเบอร์600มาขัดละเอียดนะครับเพราะว่าผิวตรงที่เราขัดเนี่ยมันจะหยาบนิดนึงอยากให้มันเรียบขึ้นก็ขัดให้มันเก็บผิวสวยๆ
เบอร์กระดาษทรายนี่ไม่ได้ซีเรียสนะครับแค่หยาบกับละเอียดแค่นั้นเองพอดีซื้อมาเป็น2เบอร์นี้แค่นั้นก็เลยใช้2เบอร์นี้มีอยู่ที่บ้านพอดีเนี่ยถ้าดูดีๆนะพอขัดเบอร์6แล้วปุ๊บมันจะเรียบปิ๊บเลยเหมือนรูปมันจะลื่นเมื่อกี้ที่มันยังสาดอยู่นิดๆก็เพราะว่ามันผิวเราขัดกระดาษทรายตัวเบอร์100มันก็เลยสาดพอเราขัดเรียบปุ๊บมันก็ลื่นเลยนี่ครับลื่นเลยเบาๆฟรีๆโอเคให้ลองดูไอเนี่ยข้ออื่นลองหมดละไอ้ขัดหมดละนี่ครับล็อกอยู่แล้วมาปลดง่ายๆได้มาแล้วปลดไม่ยากแล้วโอเคก็ถ้าใครมีปัญหาเดียวกันนะครับเรื่องถอดโปรยากก็ลองขัดดูให้มันหลวมแล้วก็ได้แล้วแต่เพราะว่ามันไม่มีผลอะไรเพราะว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยอย่างถ้ายี่ห้อนี้ก็มันใช้ล็อกมันใช้เชือกล็อกอยู่แล้วดึงปุ๊บมันก็จะเข้าอยู่แล้วยังไงก็มันไม่เลื่อนออกอยู่แล้วเวลาเราถอดเข้าถอดออกมันจะโอเคก็เป็นคลิปดีๆนะครับฝากด้วยแชร์เพื่อนๆนะครับ